ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับเพื่อนๆครับแต่ดูบรรยากาศด้านนอกฝนยังตกไม่หยุดเลยนะครับก็วันนี้นัดกับ FC ไว้ว่าจะพาไปกินสเต็กนะครับที่ร้านจันวนาวันนี้ก็มาจอดรถรอ FC อยู่นะครับก็คงจะอร่อยดีนะครับกินสเต็กในวันที่ฝนตกหนักๆนะครับตอนนี้ลงมา2 คนแล้วนะครับกำลังรออยู่คิดว่าน่าจะรอชุนหลีแน่ๆเลยครับเพราะชุนหลีจะช้ากว่าคนอื่นวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ร้านจันวนานะครับที่ตั้งอยู่ในอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับนี่นะครับขณะที่ผมถ่ายอยู่นี่นะครับก็ยังตกลงมาตลอดนะครับอันนี้เบาลงมานิดนึงช่วงที่ขับรถมานะครับโอ้โหตกหนักมากที่เริ่มแรงแล้วนะครับได้ยินเสียงฝนไหมครับเดี๋ยวเข้าไปในร้านกันก่อนสวัสดีครับเขาไม่ยอมคุยกับเรานี่นะครับ FC ที่มาด้วยกันในวันนี้นะครับมา4 FC นะคะ FC ฟองเบียร์นะครับ เป็นเติมค่ะ FC หนูนา FC ป้าพิน ซีหัวหน้าค่ะ FC หัวหน้าบรรยากาศของร้านจันวนานะครับจะอยู่ติดถนนสายทับไซชายแดนนะครับ ก็อยู่ในหมู่บ้านคลองตะคงนี่แหละครับที่พามากินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานแต่ตรงร้านจันวนาจะถึงก่อนนะครับนอกจากมีอาหารมีกาแฟแล้วนะครับก็ยังมีที่พักด้วยนะครับที่พักก็สามารถที่จะมาพักได้ดูบรรยากาศของร้านนะครับเสียอย่างเดียวนะครับวันนี้ฝนตกหนักไปนิดนึงแล้ววันนี้ทีมงานของเรานะครับก็จะมากินสเต็กครับนี่อีกมุมนึงนะครับของร้านนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นป่าลำไยนะครับที่ของจันวนาปลูกไว้นะครับนอกจากทำร้านอาหารแล้วก็ยังทำสวนลำไยด้วยแล้วสเต็กที่สั่งไปนะครับก็ได้แล้วนะครับเป็นสเต็กไก่2 จานนะครับนี่โหสีสันน่ารับประทานมากแล้วก็จะมีสเต็กหมูไม่ใช่ครับอันนี้เป็นสเต็กเนื้อนะครับแล้วก็พิมพ์เป็นสเต็กเนื้อแล้วก็เป็นสเต็กปลาแซลมอนนะครับนี่นะครับโอ้โหน่ารับประทานมากแล้วของผมนะครับที่สั่งไปนะครับเป็นฮอกช็อปนะครับเป็นสเต็กหมูโอ้
ชั่วโมงผ่านไป ผมก็ยังไม่หยุดตกตอน กับบรรยากาศนะครับกินสเต็กบรรยากาศที่ฝนตกแบบนี้นะครับ ก็มีความสุขไปอีกแบบนะครับบ่ายนี้เราจะไม่กลับไปทำงานแล้วกล่องเบียร์กินไม่อิ่มกะตีจะกินแยกเลยนะสเต็ก1 จานกับยำ3 กล่อง1 จานไม่สามารถทำอะไรผมได้เลยต้องสั่งกะเพราหมูสับไข่เจียวเป็น1 จานสูงสุดคือสู่สามัญครับจากสเต็กนะครับกลับมาจบที่กะเพราไข่เจียวผมจะบอกความลับอะไรให้ จริงๆเบียร์ยังไม่อิ่มหรอกแต่ไม่กล้ากินเยอะ กลัวหนุ่มๆดูแล้วหนุ่มๆจะไม่กล้าเรียกและนี่คือ FC คนที่ 200 นะครับ อยู่ที่แซมวนานะครับ มาเจอน้องก็ได้นะครับ คนสวยยิ้มหวานๆนี่เป็นน้องๆคนสวยของที่ร้านนะครับ แวะมาชิมกันได้นะครับที่จันวนาเจอน้องเขาจะคอยบริการอยู่หมดไปแล้วครับอีก1 จาน ไก่ขนาด น่าจะเกือบสู้พิษอีทแหลกได้แล้ว ไก่เขาเลยเจ้า โอเคครับ คลิปนี้ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝากช่วยกดติดตามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่คลิปนี้ไปก่อนครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปทุกคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม และนอกจากนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการทราบข้อมูลข่าวสารก่อนใครก็อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งกันด้วยนะครับ